งั้นมาฟังโอวาทะคนครูไม้ใหญ่เรื่องเดี๋ยวสามเณรหรือสามเณร สามเณรครับไม่ใช่สาม ไม่ใช่สามเณรเรื่องสามเณรอุปสมบทอุทิศชีวิตบวชนอกบวชในกันจ้าสาบวชมาทำไมกันจ้าต้องตอบตัวเองให้ได้นะจ๊ะว่าบวชมาทำไมนี่จ้ะแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าเป้าหมายของการบวชคืออะไรจะได้ทำให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะเพราะมาบวชแล้วก็ต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายนี่สำคัญนะต้องไปสู่เป้าหมายซึ่งมีหลายชั้นเป้าหมายแรกก็คือให้เข้าถึงพระธรรมกายนี่เป็นเป้าหมายแรกเลยนะบวชไปแล้วเลยจ้ะเป้าหมายถัดไปเมื่อเข้าถึงพระธรรมกายแล้วจะไปทำอะไรต่อไปนี่นะจ๊ะทำอะไรครับอยากรู้ครับก็ศึกษาทุกเรื่องเลยตั้งแต่ศึกษาวิชาธรรมกายแล้วก็ศึกษาเรื่องราวต่างๆของชีวิตนี่นะจ๊ะก็ไม่มีอะไรมากหรอกอย่างน้อยก็นิพพานพบ3 โลกันเรื่องจักรวาลแต่จักรวาลเดียวก็ต้องไปถึงแสนโกฏจักรวาลไปถึงแสนโกฏจักรวาลแล้วก็ไปอนันตจักรวาลธรรมดาน่ะนี่เมื่อกี้ไปถึงไหนล่ะก็ถึงพระธรรมกายแล้วก็ศึกษาถ้าได้พระธรรมกายแล้วก็ศึกษาวิชาธรรมกายนะจ๊ะจะไปไหนก็ไปได้ทุกแห่งในแหล่งที่ไม่ว่ามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสแต่ว่าจะไปในแหล่งที่ไม่มีกิเลสเพราะกิเลสเนี่ยไม่ดีทั้งนี่จ๊ะฉะนั้นต้องเอาออกให้หมดเราก็ต้องค่อยๆเอาออกนี่จ๊ะทีละอย่าง2 อย่างหรือหลายอย่างหลายอย่างทีเดียวหมดไปเลยนี่มันแล้วแต่เราเนาะแล้วเราก็จะได้ไปอยู่บ้านเดียวกันนี่เนาะจะได้รู้ว่าคนบ้านเดียวกันเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนแล้วจะไปอยู่ที่นั่นน่ะอย่างไรแล้วที่นั่นเป็นอย่างไรนี่เนาะมันก็มีอยู่2 หลังเราจะอยู่หลังไหนเนาะคือหลังที่หนึ่งคือบ้านมีกิเลสหรือบ้านที่2กับบ้านหมดกิเลสนี่จะเอาบ้านหรือบ้านกบ้านคือบ้านอกุศลส่วนบ้านกคือกุศลนี่จ้ะถ้าจะไปทางโลกุตระต้องกอย่างเดียวคือกุศลอย่างเดียวนะจ๊ะนี่สำคัญเนาะสำหรับพระนะจ๊ะนี่สำหรับพระก็ต้องทำแบบพระใช่ไหมใช่ครับไม่ใช่ทำแบบมารนี่จะได้สมกับที่เราได้บวชมาและได้มาบวชเพราะพระมีหน้าที่สู้กับมารกิเลสก็เป็นเศษเสี้ยวเครื่องมือของมารเท่านั้นเมื่อขจัดกิเลสออกจิตก็จะบริสุทธิ์ความรู้ความเห็นก็กว้างขวางขึ้นกว่าเดิมมากมายเพราะไม่มีกิเลสอะไรมาบังเลยเนาะสมณะแปลว่าผู้สงบเนาะจะมาถึงจุดสงบได้ต้องละทางโลกมาเพื่อจะมาละกิเลสเมื่อกิเลสหมดจิตแล้วก็บริสุทธิ์ฉะนั้นเราต้องนำใจกลับมาหยุดอยู่กับตัวก่อนใจอยู่กับตัวแล้วก็ต้องหยุดอย่างเดียวทำความสว่างภายในให้มันเกิดขึ้นก่อนเพราะถ้าไม่สว่างก็ไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นต้องเห็นก่อนจะเห็นก็ต้องมีความสว่างจะสว่างได้ใจต้องหยุดนิ่งอยู่ภายในนี่จะก็หลักง่ายๆเพราะชีวิตของชีวิตมันอยู่ภายในนี่จะกดแล้วหยุดแล้วความสว่างก็จะเกิดขึ้นความสว่างเกิดขึ้นก็เห็น
เห็นก็รู้ ครับ เอาเป็นมายังไง รู้ก็หลุดได้ อ๋อ นี่จะถ้าไม่รู้มันก็ไม่หลุด ครับ สามเณรยกมือที่ลูกบวชเมื่อไหร่จ๊ะ วันวิสาขบูชา วันสำคัญของโลกและจักรวาลเลยเนาะ ครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะอย่าจะไปไว้ที่อื่นนะจ๊ะฟังอยู่เปล่าจ๊ะ บ้านอยู่ครับ เอาใจมาอยู่ที่ฐานที่7ที่เดียว ครับ หยุดนิ่งอย่างเดียว ต้องหยุดให้ได้ อยู่ให้ได้ อยู่อย่าให้หลุด หยุดให้สว่าง ครับ สว่างเราจะได้เห็น ครับ พอพุทธะเกิดชีวิตธรรมเสริฐก็จะเจิดจ้าขึ้นมาเองนี่นะจ๊ะ สาธุ บวชทั้งทีนะจ๊ะต้องบวชให้บุญใหญ่เกิด ต้องบวชที่ดีกว่าดีที่สุด คือบวชทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะจ๊ะโอ้ต้องสร้างบุญเก่ามามากเลยเดียว ครับ ถึงเลือกที่จะเดินในเส้นทางนี้นะจ๊ะ ครับ เทือกเขาเหล่ากองสมณะเนาะ ครับ เป็นสามเณรเนาะ ค